ากพระจันทร์เปลี่ยนสียังมีความคิดถึงเธอที่ไม่เปลี่ยนไปโปรดจับมือฉันไว้เพราะว่าฉันกลัวว่าฉันจะหายไปมีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันมีอยู่จริง สวัสดีครับชื่อเรืองฤทธิ์บุญรอดนะครับเพลงร้องก้องมาแต่ไกลของหมู่นกจุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้ก็ทำงานออฟฟิศเป็นวิศวกรนะครับเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็จริงๆก็เล่นดนตรีขนานกันมาด้วยแต่ว่าพอมีจังหวะเวลามันก็มีเรื่องของเพลงที่เราอยากจะทำมาโดยตลอดแล้วไม่มีเวลาทำเยอะขนาดนั้นพอมันว่างปุ๊บก็อ้าวว่างแล้วนี่เอาเลยสิเริ่มทำไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเรื่องฤทธิ์ในฐานะเป็นนักทำเพลงก็ใช้ชื่อตัวเองไปเลยเรืองฤทธิ์บุญรอดไปเลยแล้วเสร็จทีเนี้ยมันเลยเถิดมาเรื่อยๆจนแบบไม่ต้องใช้หรอกใช้ชื่อนี้ไปเลยพูดถึงเรื่องฝึกทำเพลงตัวเองจริงๆประมาณ 4-5 ปีครับที่มันเริ่มจริงจังนะเหมือนมันจะมีการไปพบเจอว่าเฮ้ยเราบกพร่องอะไรเมื่อไหร่ที่พอไปพบเจอปุ๊บแล้วเราก็จะรู้สึกว่าตรงนั้นมันดีมากแล้วก็เราก็ทำไปอีกเรื่อยๆทำอีกเรื่อยๆจนมองหันกลับไปเฮ้ยมันก็ไปพบเจออีกแล้วมาเป็นสเต็ปไปเรื่อยๆแล้วก็เลยว่ายังสนุกกับการที่ไปพบเจอความบกพร่องอีกเรื่อยๆอุปสรรคความขี้เกียจ มันจะมีช่วงที่ทำเป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังยังสนุก สนานกับมันมากๆแล้วมันจะมีบางช่วงที่แบบดาวแบบเฮ้ยอยากปล่อยให้มันว่างๆไว้ก่อนยังไม่อยากทำการบังคับตัวเองทำมันก็เป็นวิธีหนึ่งของการพัฒนาการแต่บางทีพอบังคับไปจนถึงปริมาณขนาดหนึ่งอ่ะเราลองปล่อยมันดูไหมเผื่อจะได้แบบได้รับความรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการเขียนเพลงก็ได้อาจเป็นเพราะใจของฉันนั้นหวังว่าสักวันเธอจะกลับมาหาฉันเพลงที่อินมากที่สุดมันจะเป็นอินตามช่วงเวลาถ้าเป็นช่วงนี้มันมีเพลงใหม่ที่ผมเขียนไว้แต่ยังไม่ได้พับลิกที่ไหนเพลงนี้ชื่อว่าเธอเพลงนี้จะเขียนถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเราฟังสิฟังดาวลูกไก่เสียทีจะร้ายจะดีมันก็ร้องจิบคือเพลงผมมันจะประมาณว่าเขียนมาเสร็จอะแล้วผมก็อมยิ้มผมชอบของผมเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่ามันไม่ดังหรอก มันก็มีคนบางส่วนที่เล็กๆน้อยๆที่บอกว่าก็ชอบแบบเดียวกันแบบจริตใกล้ๆกันผมก็เลยว่าถูกแล้วก็มีคนอย่างไอ้พวกเองนี่แหละถึงทำให้เราอยู่ได้อะไรประมาณนี้ฝากจริงๆก็คือฝากให้ลองเปิดใจฟังหลายๆครั้ง มันยังคงจำและรอเธออยู่อยากให้เธอได้รู้บ้างแม้ว่าวันนี้ไม่มีแม้สัญญาณที่คล้ายว่าเธอจะกลับมาโอ้โหเรื่องตกหักวัยรุ่นนะครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณทุกคนนะครับ